คือขึ้นสวรรค์เลยกับสองจมดิน หรือภาษาชาวบ้านกองตีน แต่ก็โอเคไม่เป็นไรเรื่องนี้ผมก็มองเป็นเรื่องที่우리 옆에 시기시기 제고 자유로운 날개 슬퍼